h อนด้ามาเลเซียจดทะเบียนชื่อ City Hatchback เรียบร้อยแล้วก่อนฟังข่าวนี้นะครับฝากกด Subscribe กดไลค์ like, กดแชร์ที่ช่องผมด้วยนะครับหลังจากที่เรานำเสนอข่าวเว็บไซต์รถย,ยนต์อินโดนีเซียร,ระบ,บุว่า Honda City Hatchback อาจมีแนวโนมว่าจะมาแทน Honda Jazz รุ่นดังเดิมแต่ไม่ได้ระบ,บุว่า City Hatchback จะสวมชื่อ Jazz ทับลงไปเหมือนเดิมหรือว่าเปลี่ยนชื่อใหม่มาคราวนี้เว็บไซต์ fantastico.net แห่งมาเลเซียได้เปิดเผยว่า Honda m มอเต ได้จดทะเบียนชื่อเครื่องหมายทางการค้า Honda City Hatchback เป็นที่เรียบร้อยแล้วแกหน่วยทรัพย์สินทางปัญญาแห่งประเทศมาเลเซียอย่างไรก็ตามเว็บไซต์ fantastico net เองก็ไม่สามารถสันทงได้เลยว่า City Hatchback ใหม่นี้จะมาแทนที่ Jazz หรือจะมาเป็นการเพิ่มไลน์อัพให้เสริมทับกับ Jazz ปริศนา Honda City Hatchback ในอาเซียนทั้งประเทศไทยอินโดนีเซียและมาเลเซียต่างเป็นที่อะไรน่าจับตามองกันไม่น้อยเลยนะครับ เพราะถือเป็นความเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่พอสมควรหากใครชื่นชอบข่าวสไตล์นี้โปรดซับสไคร์ช่องคีสกายขอบพระคุณอย่างสูงครับ